Rahim Wabihi nasta'in Wala hawla wala quwwata illa billah Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darin amin. Babun awwalu fi fadilatin ilmi wan ulama'i. Babun awwalu bermula bab yang pertama fi fadilatin ilmi wan ulama'i, pada menyatakan kelebihan ilmu dan ulama. อันหนึ่งบทที่หนึ่งนี่จะอธิบายชี้แจงถึงความประเสริฐของวิชาความรู้และความประเสริฐของอุลามะฟิดมันอัลลอฮฺตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาทรงดำรัสว่ายัรฟะอิลลาฮุลลาซีนาอามานูมินกุมวัลลาซีนาอูตุนอินมาดารอยาติน artinya mengangkat oleh Allah, maka Allah yakni mengangkat oleh Allah Taala akan mereka yang beriman, mereka itu mereka Allah Taala ทรงยกตำแหน่งให้แก่บรรดาผู้อีมานyakni daripada kamu จากกลุ่มชนของพระเจ้านั้นซึ่งมันตกหลังmereka itu dan ตกว่า daripada kamu นั้นมาจากคำว่ามิงกุมนั่นแหละอัลเลาะห์ตะอาลาได้ยกตำแหน่งให้บรรดาผู้อีมานจากหมู่พวกเจ้า dan segala mereka yang beri akan mereka itu akan mereka ilmu ni atau petiwa mereka. Lihat Allah Taala ทรงยกให้แก่พวกเขา akan segala mereka yang diberi akan mereka itu akan mereka ilmu. Lihat Allah Taala ทรงยกให้ต่อบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงประทานความรู้ให้แก่เขายกdalam maf'ul akan diberi apa darajat atau benda tandangต่างๆ kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bagi mereka itu bagi mereka yang beriman dan mereka yang beri akan ke ilmu. Dan Ibnu Abbasได้กล่าวแก่พวกเขาแก่บุคคลที่อิมานและบุคคลที่มีความรู้ diberi apa darajat yang lebih atas orang mukmin กล่าวถึงบรรดาตำแหน่งที่ประเสริฐกว่าคนมุมินประเสริฐเป็นผู้ละ lebih takluk dengan 700 derajat ประเสริฐกว่าคนมุมินนั้นถึง700เท่าก็คือตัดอิบนุอับบาสกล่าวว่าคนที่อีมานและคนที่มีความรู้นั้นประเสริฐกว่าคนที่เป็นมุมินถึง700เท่า barang yakni qadar antara 1 derajat kepada 1 derajat itu ประมาณระหว่างขั้นที่1 darajat ที่1และ darajat อีกหนึ่งนี่ perjalanan 500 tahun เป็นระยะเวลา500 ปีก็คือความประเสริฐระหว่างคนอาลิมนั้นถึง700ขั้นแต่ละขั้นจาก700นี้ระยะทางเดินทาง500 ปี seperti barang jadi seperti qadar antara langit dan bumi เท่ากับจำนวนระหว่างฟ้าและแผ่นดินอันนี้ให้เห็นถึงความประเสริฐของคนที่มีความรู้ dan daripada Ibnu Abbas ได้รายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาbahwasanya Allah Taala bermako-mako akan mereka แต่จริงแล้ว Allah Taala ได้โอ้อวดให้แก่mereka mereka takluk dengan dakwah ulama ด้วยการเรียกร้องเชิญชวนของอุลามะแต่จริงแล้ว Allah Taala ได้อวดmalaikat ด้วยการเรียกร้องของอุลามะ seperti bermako-mako ya Allah dengan darah orang yang mati syahid เช่นการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการอวดด้วยเลือดของคนที่ตายชาฮิดนี่ได้เห็นถึงความสำคัญของอุลามะในอัลเลาะห์ตะอาลาความสำคัญของอุลามะเนี่ยเหมือนกับคนที่ตายชาฮิดนั่นแหละ kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu ท่าน Imam Syafi'i ได้กล่าวว่า barang siapa tidak kasih akan ilmu บุคคลใดก็ตามที่ไม่มีความชอบในวิชาความรู้ tidak kebajikan baginya padanya pada barang siapa เขาไม่มีความดีเลยคนที่ไม่รักความรู้ก็มีความดีแล้วคนไม่ชอบเรียนเขาจะไม่มีความดีเลย maka jangan di antara kamu dan antara barang siapa berkenalan dengan เจ้าอย่าทำการรู้จักระหว่างผู้ที่ไม่มีความรู้นั้นดังนั้นเจ้าอย่าทำการอย่าไปรู้จักอย่าให้มีความรู้สึกด้วยบุคคลที่ไม่ชอบความรู้dan berpelunan dengan dia dengan barang siapa
และเจ้าอย่าไปคุกคีอยู่กับคนที่ไม่มีความรู้เพราะอะไรล่ะที่ว่าjangan ilat maka yakni kerana bahasa ilmu itu menghidupkan sekal hati เพราะแต่จริงวิชาความรู้นั้นมันทำให้หัวใจมีชีวาด่านปริตbagi sekal hati และเป็นตะเกียงส่องในหัวใจ dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimatin menuntut ilmu itu mubtada bermula menuntut ilmu itu การศึกษาความรู้นั้นข้อบ่าฟัดดูyakni fadduin เป็นฟัดดูอิน atas tiap-tiap muslim laki-laki dan muslimah yang perempuan ซึ่งเป็นฟัดดูเนื้อมุสลิมที่เป็นผู้ชายและที่เป็นผู้หญิงเนื้อมุสลิมและมุสลิมะ dan daripada Sayyidina Ali ibni Abi Thalib radhiyallahu anhu ท่าน Sayyidina Ali ibni Abi Thalib กล่าวว่า man kana fi talabil ilmi kanatin jannatu fi talabihi wa man kana fi talabil maksiyati kanatin naru fi talabihi artinya barang siapa ada ia barang siapa dalam menuntut ilmu บุคคลใดก็ตามที่อยู่ในการแสวงหาความรู้ adakah syurga itu dalam tuntutnya tuntut barang siapa แน่นอนแล้วสวรรค์นั่นก็อยู่ในการค้นคว้าแสวงหาของเขา dan barang siapa adalah ia barang siapa dalam menuntut maksiat และบุคคลใดที่ค้นคว้าไขว่หาสิ่งที่เป็นมักเสียด adalah neraka itu dalam tuntutnya tuntut barang siapa แน่นอนแล้วนรกอยู่ในการแสวงหาของเขานี่ท่านอาลีกล่าวว่าบุคคลใดแสวงหาความรู้แน่นอนสวรรค์จะอยู่ในการค้นคว้าค้นหาของเขาอยู่ในการแสวงหาของเขาและบุคคลใดที่แสวงหามาเสียดแน่นอนนรกก็จะอยู่ในการที่เขาค้นหานั้นหมดไปตรงนั้น dan sekalian barang yang datang warid dan istinab wa istinab mai sekalian mubtada dan bermula sekalian barang yang datang warid daripada memuji ilmu dan ulama และอันหนึ่งบรรดาสิ่งที่ได้นำมาจากรายงานในการสรรเสริญวิชาความรู้และสรรเสริญอุลามะนั้นข้อบ่า ditanggung-kan atas ilmu yang manfaat ได้ตีความว่าอิลมูนั้นอิลมูที่มีmanfaat แต่มังกานาฟีตอลบินอิลมีไออินมินนาฟีก็คือจะเป็นวิชาที่มีmanfaat ด้านอุลามะเนี่ยต่อปฏิบัติอิลมูและได้ตีความจากคำว่าอุลามะนั่นก็คือยังberamal dengan ilmu yang ulama ก็คือบรรดาอุลามะที่ปฏิบัติตามวิชาความรู้ของเขาเพราะอะไรล่ะตัวตีตั้งวงให้ตีความบอกว่าวิชาความรู้ก็วิชาที่ความรู้มีประโยชน์อุลามะที่ปฏิบัติตามวิชาความรู้ kerana ulama yang tidak beramal dengan ilmunya ulama เพราะแท้จริงอุลามะที่ไม่ปฏิบัติตามความรู้นั้นdicela oleh syarak nanได้ตำหนิ sehingga calonnya cara syarak ด้วยการตำหนิอย่างสุดๆ seperti hadis Sayyidina Umar yang lagi atang-atang ซึ่งจะมีหะดีษของ Sayyidina Umar ต่อไปข้างหน้าที่จะกล่าวถึงการตำหนิอุลามะที่ไม่ปฏิบัติตามวิชาความรู้ dan daripada Abi Hurairah dan Abi Dzar radhiyallahu anhuma และได้รายงานจากท่านอบูฮุรอเราะห์และอบูซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาว่าbahwasanya berkata keduanya Abu Hurairah dan Abu Dzar ซึ่งท่านอบูฮุรอเราะห์และอบูซัรกล่าวว่า kami dengar Rasulullah SAW bersabda ฉันได้ยินท่าน Rasulullah SAW ทรงตรัสว่า apabila datang akan orang menuntut ilmu itu oleh mati เมื่อหนึ่งเมื่อใดความตายได้มาประสบแก่ผู้ที่ศึกษาความรู้ก็คือใครก็ตามที่เรียนอยู่ปรากฏว่าเขาได้ตายลงกระทัน dan padahal ia orang menuntut ilmu atas ini hanya orang ilmu ดังนั้นคนที่ศึกษาความรู้เขาได้ตายในสภาพนี้ atas ini hanya ni atas han menuntut ilmu ในสภาพที่เขาตายก็คือเขาตายในขณะที่เราเรียนอยู่มาก็yaitu orang menuntut ilmu ดังนั้นคนที่ศึกษาความรู้แล้วตายลงวันนี้มาติชาฮิดเป็นผู้ที่ตายชาฮิดแล้วก็คือจะได้ผลบุญทากับผลบุญมากกว่าตายชาฮิด dan memadalah ilmu itu kemuliaannya ilmu และพอเพียงนั่นแหละว่าวิชาความรู้นั้นมันมีเกียรติยิ่ง bahwa tiap-tiap seorang mendakwa akan dia akan ilmu dan
และแต่จริงแล้วทุกๆคนนั้นมันดะว่าเขาจะอ้างakan dia akan ilmu dan ว่ามันดะว่าเขาได้เรียกร้องเชิญชวนไปสู่การศึกษาความรู้พอเพียงแล้ววิชาความรู้นั้นมีเกียรติเพราะว่าแต่จริงทุกๆคนในมันดะว่าเชิญชวนเรียกร้องให้ไปศึกษาหาความรู้dan memadollah jahil itu kejinya di jahil buat พอเพียงแล้วด้วยคำ jahil เป็นเรื่องที่น่าเกลียดbahasanya ingkar tiap-tiap seorang akan jahil เพราะแต่จริงทุกๆคนจะปฏิเสธการjahilนี่จะให้ว่าพอเพียงแล้ววิชาความรู้มีเกียรติเพราะได้แต่วิชาความรู้มีเกียรติพอแต่จริงทุกๆคนเรียกร้องเชิญชวนให้ไปเรียนให้ไปศึกษาความรู้และพอเพียงแล้วความjahilนั้นเป็นเรื่องน่าเกลียดพอแต่จริงทุกคนปฏิเสธจากความjahilนั้นหมดไปQala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu ya Ibna Mas'ud anja Ibna เพราะว่ามุนาดามันนึกมาได้มันกาประการอิดอฟัตมันทำการบินอบนฟัตตะยาอิบนามัสอูดยูลูซุกาซาอัตันฟีมัจลิสอิลมีลาตามัสซูกอลามันวะลาตักตุบูฮัรฟันขัยรุลละกามินอิกินอันฟีรอกบัตินวะนาซรุกาอิลาวะจฮินอาลิมีขัยรุลละกามินฟารอซินตัศดักตะบิฮาฟีซาบิลิลลาห์วะสลามุกะอัลันอินมีขัยรุนวะสลามุกะอัลันอาลิมีkhairul laka min ibadati anfi sanatin ini papase kon alim deh artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Ibnu Mas'ud jadi bagi Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu แต่จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้ตรัสแก่อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอุดว่าเฮ้อิบนุมัสอุดโออับดุลลอฮ์อิบนุมัสอุดเอ๋ย duduk engkau satu saat pada majelis ilmu เจ้าจงนั่งลงสักครู่หนึ่งในสถานที่เขาเล่าเรียนนางลงในสถานที่เขาเรียนสักครู่นึงpadahal tidak engkau menyentuh akan kolam ในสภาพที่ท่านไม่ได้จับปากกาเลย dan tidak engkau menyurat satu huruf juga pun ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้จดบันทึกสักอักษรที่ก็ตามโอ้อิบนุมัสอุดเจ้าจงนั่งในการสถานที่เรียนสักครู่นึงไม่ว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้จับปากกาไม่ได้บันทึกอะไรไว้เลยterlebih baik daripada kau sebut saja มันย่อมดีกว่าการที่จะปล่อยทาสถึง 1,000 คนให้เป็นเสรีชน dan menilai engkau kepada muka orang alim และการที่จะมองไปยังใบหน้าคนที่อาลิมนั้น terlebih baik daripada kuda yang engkau sedekah มันย่อมประเสริฐกว่า daripada 1000 kuda กว่า 1,000 ม้ากว่าการที่เรามองหน้าคนการที่เจ้ามองหน้าคนอาลิมนั้นดีกว่าเจ้าซอดากอมา 1,000 ตัวซอดากอตะโลดิลัมซะบิลละในหนทางอัลเลาะห์ก็คือเจ้านั่งมองหน้าคนอาลิมดีกว่าเจ้านั้นซอดากอมาในหนทางซิบิลละถึง 1,000 ตัว dan memberi salam engkau atas orang alim และอันนึงการที่เจ้าให้สลามต่อคนอาลิมนั้นterlebih baik daripada ibadat 1000 tahun ประเสริฐกว่าการทำอิบาดัตถึง 1,000 ปีyakni daripada yang sunat yakni daripada ibadat yang sunat จากบรรดาอิบาดัตที่เป็นสุนัตอันนี้ความประเสริฐของอิลมูแหละหมดไป dan riwayat daripada Umar bin Khattab ia Umar berkata ท่านรายงานจากท่านอุมัรบินคอฏฏอบซึ่งท่านอุมัรบินคอฏฏอบกล่าวว่า aku mendengar Rasulullah SAW sabda ฉันได้ยินท่าน Rasulullah SAW กล่าวว่าBarang siapa berjalan kepada halqa orang alim บุคคลใดก็ตามที่เดินทางไปรวมกลุ่มกับคนอาลิม adalah baginya barang siapa dengan tiap-tiap langkah 100 kebajikan แน่นอนมีและทุกๆอย่างก้าวที่เขาก้าวไปนั้นถึง 1,000 ความดีใครก็ตามที่เดินทางเพื่อไปรวมวงไปรวมเรียนไปรวมนั่งกับคนอาลิมทุกๆอย่างก้าวอัลเลาะห์ตะอาลาให้ถึง 1,000 ถึง 100 ความดี maka apabila duduk ia bang siapa pada orang alim และบุคคลใดก็ตามที่เขาไปนั่งรวมวงอาลิมกับคนอาลิม dan mendengar ia bang siapa akan barang yang berkata ia orang alim แล้วก็ได้รับฟังต่อคำพูดที่คนอาลิมพูดออกมาดังนั้น adalah baginya bagi bang siapa dengan tiap-tiap satu kalimah ดังนั้นมีและทุกๆสำหรับบุคคลที่เดินทางไปนี้
ในทุกๆอักษรนั้นกะลิมอสาตุกะบะยัน1คำจะมีถึง10ความดีแสดงว่าใครก็ตามไปนั่งฟังคนอาลิมแต่ละคำก็จะยินถึง10ความดีว่าก็ลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าฟากีฮุนวาฮิดุนมุตะวัรริอุนอัชัดดูอัลชัยฏอนิมินอันฟินอาบิดินมุจติฮินยาฮิลินวาริอิน artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallamท่านนบีกล่าวว่า satu orang alim fiqh บุคคลอาลิมฟิกห์คนหนึ่งฟิกห์ในsifat yang memberati dengan wara' yakni yang pelihara dengan wara' ที่เขารักษาจากสิ่งที่เป็นมักเสียดและชุบฮัดก็คือคนอาลิมฟิกห์1คนที่วาระนั้นterlebih payah atas syaitan tipu dayanya syaitan มันสร้างความลำบากในการหลอกลวงของชัยฏอน daripada 1000 ibadat 1000 abid yang bersungguh-sungguh pada ibadatnya abid กว่า 1,000 คนอาบิดที่มีความขยันขันแข็งในการทำอิบาดาตอาบิดนั้นสิฟัตอย่างยาฮีอีกต่างเป็นคนที่ยาฮีพันธุ์ก็คือใช่ท่านที่กล่าวว่าบุคคลที่อาลิมฟิกห์ที่เข้าใจในศาสนานั้นสร้างความลำบากให้กับชัยฏอนในการหลอกลวงกว่า 1,000 คนอาบิดที่ทำอิบาดาตโดยที่ขาดความรู้ก็คือบรรดาบุคคลที่ทำอิบาดาตที่ขาดความรู้ 1,000 คนยังหลอกหายกว่าคนอาลิมฟิกห์เพียงคนเดียวซะอีกlagi wara' อีกทางคนนั้นเป็นคนที่วาระ seperti kisah bersisa yang lagi akan datang ซึ่งจะมีเรื่องราวของbersisa ซึ่งต่อไปข้างหน้าจะนำมากล่าวให้ฟังว่าก่อนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าฟัดลุนอาลิมีอะลันอาบิดีกะฟัดลินกอมรีไลลาตันบัดรีอะลาซาอิลินกะวากิบี dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kelebihan orang alim itu mubtada bermula kelebihan orang alim atas orang abid anu faham pasalคนalim เหนือกว่าคนอาบิด seperti kelebihan bulan pada malam purnama ยิ่งกว่าประเสริฐกว่าดวงดาวประเสริฐกว่าดวงจันทร์ในคืนกลางคืน atas segala bintang ที่มีแสงกบเกลื่อนต่อดวงดาวก็คือคนอาลิมคนหนึ่งประเสริฐกว่าคนอาบิดเหมือนกับความประเสริฐของดวงจันทร์ในคืนกลางคืนนี้เหนือจากดวงดาวนั้นก่อนที่ดวงจันทร์จะขึ้นดวงดาวสว่างสวยเลยแต่พอดวงจันทร์เป็นขึ้นมาแสงของดวงจันทร์มากกว่าแสงของดวงดาวหมดก็เหมือนกันคนอาลิม1คนดีว่าคนทำอิบาดาตถึง70 คน dan dikhandaki dengan kelebihan itu และความและเป้าหมายของคำว่าประเสริฐก็คือ banyak pahalanya ก็คือผลบุญpahalanya orang alim ผลบุญของคนอาลิมมากกว่าผลบุญของคนอาบิด dan tinggi darajatnya orang alim pada akhirat และตำแหน่งของคนอาลิมในอาคิเราะห์นั้นเป็นตำแหน่งที่สูงส่ง